ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกได้นะคะว่ามันคือตัวอะไรค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นนิ่มๆหนุบๆเป็นเหมือนวุ้นเป็นเหมือนแมงกะพรุนนะคะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะใช่แมงกะพรุนหรือเปล่านะคะตัวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะตัวอะไรก็ไม่รู้จ้าเพื่อนๆเจอตัวอะไรก็ไม่รู้จ้าเพื่อนๆอยู่ในน้ำคลื่นมันซัดขึ้นมามันเป็นตัวเหนียวๆนุ่มๆอังกอร์ก็เลยใช้ขากล้องเขี่ยขึ้นมาจ้าแล้วอังกอร์ก็จะเขี่ยดูว่ามันคืออะไรนะอังกอร์ก็ใช้ขากล้องเขี่ยดูนะคะเนี่ยมันเป็นแบบเหนียวหนึบแบบนี้น่ะอังกอร์ก็ไม่รู้ว่ามันคือแมงอะไรนะคะหรือว่าแมงกะพรุนหรืออะไรอังกอร์ก็ไม่รู้นะคะแต่อังกอร์เห็นมันลอยตุ๊บป่องอยู่นะคะแบบน้ำซัดขึ้นมาค่ะอังกอร์ก็เลยเขี่ยมันขึ้นมานะคะดูอยากรู้นะคะว่ามันคืออะไรเนี่ยเป็นนิ่มๆเป็นนุ่มๆหนึบๆนะคะเพื่อนๆดูค่ะเนี่ยค่ะเป็นตัวนิ่มๆนะคะเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆเป็นตัวนิ่มๆนะคะเหมือนว่าคลื่นทะเลซัดมานะคะเนี่ย
นะคะกล้องอาจจะไม่ชัดเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะคะเนี่ยอังกอร์ก็เขี่ยขึ้นมานะคะดูเนี่ยมันเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นขาของมันนะคะดำๆเนี่ยมันจะเป็นขาเหมือนจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวหินหรืออะไรสักอย่างอย่างนี้นะคะดูตรงนี้มันก็จะเป็นวุ้นๆเป็นยางๆนะคะตรงนี้เอ้ยเนี่ยไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะคะมีพิษหรือเปล่าอังกอร์ก็ไม่รู้นะคะเนี่ยดูเนี่ยมันจะเป็นแบบอังกอร์ก็ใช้ขากล้องนะคะขากล้องเขี่ยนะคะดูค่ะไม่รู้ว่าอะไรนะคะใครบอกคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกได้นะคะว่ามันคือตัวอะไรค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นนิ่มๆหนุบๆเป็นเหมือนวุ้นเป็นเหมือนแมงกะพรุนนะคะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะใช่แมงกะพรุนหรือเปล่านะคะตัวนี้ถ้าใครรู้ก็เม้นใต้คลิปได้นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะจ้าเพื่อนๆสำหรับวันนี้อังกอร์ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายสวยมากๆเลยค่ะฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆอังกอร์ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ